ทูลกระหม่อมหญิงทรงโพสต์สายการบินดังไม่ให้พระองค์ขึ้นเครื่องทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีทรงโพสต์คลิปผ่าน Instagram ส่วนพระองค์เผยถึงเหตุผลและรายละเอียดที่พระองค์เสด็จล่าช้าเพราะเนื่องจากเกิดปัญหาขัดข้องบางประการระหว่างการเดินทางเนื่องจากสายการบินชื่อดังของอังกฤษไม่อนุญาตให้พระองค์ขึ้นเครื่องบินโดยสารตามกำหนดเวลากรี๊ดดีใจจังที่ไม่ได้กลับดีใจจังที่ไม่ต้องไปทำงานขอบใจ British Airways มากที่ไม่ให้เราขึ้นเครื่องตัดเราออกจากเที่ยวบินและพูดว่าเรามาช้าเลยไม่ยอมโหลดของเราขึ้นเครื่องกล่าวหาว่าเรามาช้าทั้งที่เราไม่ได้มาช้าไปก่อนเวลาตั้งนานตอนที่ผู้ช่วยของดิฉันบอกเราว่าสายการบินไม่ยอมให้เราขึ้นเครื่องตอนนั้นก็ก่อนเวลาเครื่องบินจะออกเป็นชั่วโมงก็งงมากไม่รู้เรื่องอะไรกันแต่ดิฉันก็จำใจต้องเปลี่ยนตั๋วไปบินวันพรุ่งนี้บนสายการบินเดียวกันเพราะเรามีตั๋วของเขาอยู่แล้วและถ้าไม่ไปพรุ่งนี้ก็คงไม่ต้องไปแล้วเพราะไปทำงานไม่ทันที่ลอสแองเจลิสเลยออกไปคลายเครียดที่สวนแทนแต่มันหนาวมากทั้งนี้ก็ทรงโพสต์ติดแฮชแท็กประจำพระองค์แฮชแท็กไม่ว่างไม่ใช่ไม่สวยอีกเช่นเดิมพร้อมกับมีประชาชนคนไทยและชาวโซเชียลมีเดียจำนวนมากเข้าไปแสดงความเป็นห่วงเป็นกังวลในกรณีที่เกิดขึ้นกับพระองค์โดยที่พระองค์ก็ทรงโพสต์คอมเมนต์ตอบกลับชาวโซเชียลอย่างเป็นกันเอง